ช่วงแรกครับมีฝนเล็กน้อยและค่อยๆแรงขึ้นมีลมพัดหมุนคล้ายกับพายุงวงช้างนะครับพัดเข้ามาหาบ้านเสียงดังครับวูบเดียวเนี่ยหลังคาบ้านปลิวหายไปทั้งแผงในขณะเกิดเหตุครับมีคนอยู่ในบ้านทุกคนต่างก็พากันวิ่งหนีประเมินมูลค่าความเสียหายกว่า 300,000 บาทโดยเบื้องต้นนะครับก็เป็นบ้านที่เพิ่งสร้างเสร็จเพียงแค่1 เดือนกำลังจะทาสีบ้านแต่ว่ากลับมาถูกพายุพัดเสียหายครับทีแรกก็มันก็ไม่แรงครับทำท่าลงเม็ดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไปมาก็แรงขึ้นมาทางเดียวลมมันมาเป็นช่องครับช่องมาแบบหมุนมาเลยมันก็อะไรพายุอะไรงวงช้างเลยครับแล้วก็หมุนเอาหลังคาบ้านเราไปหมดเลยครับแล้วมันก็เสียงมันดังกึ๊ดทีเดียวเลยก็ไปหมดเลยนี่ตามคนก็อยู่ในบ้านด้วยอย่างนั้นคนก็อยู่ในบ้านก็วิ่งหลบกันอยู่คนอยู่ในบ้านตรงนี้ด้วยไม่รู้จะทำยังไงก็ของก็ล่วงปุ๊บปั๊บลงมาล่วงแต่ก็หลบกัน